그랬어? 재채기 하는 소리야. 아차! 응. 응.ผมว่าเราต้องขาประจำถึงแม้ทุกคนต้องมีความพยายามใจกับความรักความหวังและก็กลัวมันเกินไปอาตมาขอมอบสิ่งนี้จงเก็บรักษาขาประจำ มา Bye.